เป็นเวลากว่า50 ปีที่นักวิทยาศาสตร์ระดับมันสมองของโลกต่างพากันออกตามล่าดาวเคราะห์ที่หายไปดวงหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าวาลแคนการมีอยู่ของมันนั้นดูเหมือนจะเป็นเงื่อนไขสำคัญเพียงข้อเดียวที่จะทำให้ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของเซอร์ไอแซคนิวตันยังคงความศักดิ์สิทธิ์อยู่ได้นักดาราศาสตร์หลายคนทุ่มเทเวลาทั้งชีวิตไปกับการค้นหาดาวเคราะห์ลึกลับดวงนี้และนักดาราศาสตร์ที่เก่งกาจที่สุดบางคนในยุคนั้นถึงกับยืนยันหนักแน่นว่าพวกเขาได้พบมันแล้วแต่ปัญหาใหญ่เพียงอย่างเดียวที่ตามมาหลอกหลอนพวกเขาในภายหลังคือมันไม่เคยมีอยู่จริงเลยตั้งแต่แรกในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนย้อนกลับไปสำรวจเรื่องราวของดาวเคราะห์ปริศนาที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยถูกเชื่อว่าเป็นพี่น้องอีกดวงในระบบสุริยะซึ่งซ่อนตัวอย่างเงียบเชียบภายใต้แสงจ้าของดวงอาทิตย์เราจะพาไปดูการค้นหาภายใต้กรอบทฤษฎีที่ผิดพลาดและการเดินทางครั้งมหากาพย์ของฟิสิกส์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดบทหนึ่งในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่ชายผู้มีนามว่าอูแบงเลอวารีเยนักดาราศาสตร์และนักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศสผู้มีความหลงใหลในกลศาสตร์ท้องฟ้าเขาคือบุคคลผู้สร้างตำนานด้วยการคำนวณตำแหน่งของดาวเนปจูนล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำจนนำไปสู่การค้นพบดวงดาวจริงในปี 1846 ความสำเร็จในครั้งนั้นเปรียบเสมือนเวทมนต์ทางวิทยาศาสตร์มันทำให้เลอวารีเยเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าครับว่าจักรวาลนี้สามารถถอดรหัสได้ด้วยสมการทางคณิตศาสตร์และหากผลลัพธ์จากการสังเกตไม่สอดคล้องกับตัวเลขย่อมหมายความว่ามีตัวแปรบางอย่างซ่อนอยู่ไม่นานนักเขาเริ่มโครงการใหญ่ที่กินเวลาตลอดชีวิตคือการรวบรวมระบบดาวเคราะห์ทั้งหมดให้สอดประสานกันในงานชิ้นเดียวแต่แล้วเขาก็พบความผิดปกติที่น่ากวนใจวงโคจรของดาวพุธไม่ยอมทำตามกฎการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ที่โยฮันเนสเคปเลอร์วางรากฐานไว้ตามกฎของเคปเลอร์ดาวเคราะห์ทุกดวงต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีและวงรีนี้ควรกลับมาซ้ำรอยเดิมอย่างสม่ำเสมอแต่เมื่อนักดาราศาสตร์เฝ้าดูดาวพุธอย่างละเอียดพวกเขาพบว่าจุดที่ดาวพุธเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดหรือที่เรียกว่าเพอริฮิเลียนกลับค่อยๆเลื่อนตำแหน่งไปทีละน้อยในแต่ละรอบการโคจรราวกับว่าวงโคจรทั้งวงกำลังหมุนอย่างช้าๆรอบดวงอาทิตย์เมื่อเวลาผ่านไปวงโคจรเหล่านี้จึงซ้อนทับกันกลายเป็นลวดลายคล้ายกลีบดอกไม้ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการเลื่อนวงโคจรแน่นอนว่าแรงโน้มถ่วงจากดาวเคราะห์ดวงอื่นส่งผลต่อสิ่งนี้และเลอวารีเยก็ได้คำนวณอิทธิพลเหล่านั้นทั้งหมดแล้วแต่หลังจากหักลบปัจจัยทุกอย่างที่รู้จักออกไปก็ยังมีความคลาดเคลื่อนหลงเหลืออยู่ประมาณ43วินาทีส่วนโค้งต่อศตวรรษหมายความว่าในทุก100ปีเส้นทางการเคลื่อนที่จะบิดเบี้ยวออกจากตำแหน่งที่ควรจะเป็นเล็กน้อยสำหรับเลอวารีเยสัญญาณนี้คุ้นเคยอย่างยิ่งมันคือรูปแบบเดียวกับความผิดปกติที่เคยนำไปสู่การค้นพบดาวเนปจูนด้วยตรรกะเดียวกันเขาจึงสรุปว่าหากมีแรงย่อมต้องมีมวลและเสนอทฤษฎีว่าต้องมีดาวเคราะห์อีกดวงโคจรอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ยิ่งกว่าดาวพุธใกล้จนถูกแสงอาทิตย์กลบหายไปและแรงโน้มถ่วงของมันคือตัวการที่รบกวนดาวพุธเขาตั้งชื่อดาวเคราะห์สมมุตินี้ว่าวาลแคนตามชื่อเทพเจ้าแห่งไฟเพื่อสะท้อนถึงตำแหน่งอันร้อนแรงใกล้ดวงอาทิตย์เมื่อสมมติฐานถูกตั้งขึ้นการตามล่าวัตถุอินทราเมอร์คิวเรียลหรือวัตถุภายในวงโคจรดาวพุธก็เริ่มขึ้นอย่างจริงจังและยืดเยื้อยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษอันที่จริงการสังเกตวัตถุใกล้ดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นตั้งแต่ยุคแรกของกล้องโทรทัศน์ในปี 1611 คริสตอฟ ไชเนอร์นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันรายงานการเห็นจุดดำเคลื่อนผ่านหน้าดวงอาทิตย์แต่ภายหลังพิสูจน์ได้ว่าเป็นเพียงจุดดับบนดวงอาทิตย์เหตุการณ์นี้สะท้อนความยากลำบากพื้นฐานของการสังเกตวัตถุที่ถูกกลบด้วยแสงจ้าจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 1859 เมื่อเอ็ดมงโมเดสเลสกาโบแพทย์และนักดาราศาสตร์สมัครเล่นชาวฝรั่งเศสอ้างว่าเห็นจุดดำเคลื่อนผ่านหน้าดวงอาทิตย์เลอวารีเยยอมรับรายงานนี้ทันที
และประกาศให้เป็นหลักฐานการค้นพบวาลแคนการรับรองจากนักดาราศาสตร์ระดับโลกทำให้เลสกาโบได้รับเหรียญทองจากราชสมาคมดาราศาสตร์ฝรั่งเศสและทำให้เรื่องดาววาลแคนโด่งดังไปทั่วโลกหลังจากนั้นรายงานการค้นพบในลักษณะเดียวกันก็ตามมาเป็นระลอกในปี 1860 F.A.R. รัสเซลและคนอื่นๆในลอนดอนก็รายงานการเห็นวัตถุผ่านหน้าดวงอาทิตย์เช่นกันแต่เนื่องจากแสงอาทิตย์ในสภาวะปกติเป็นอุปสรรคสุริยุปราคาจึงกลายเป็นช่วงเวลาทองของการค้นหานักดาราศาสตร์ทั่วโลกต่างเฝ้ารอเวลานี้เพื่อจับภาพวัตถุที่อาจซ่อนตัวอยู่ความพยายามถึงขีดสุดในสุริยุปราคาปี 1878 ที่อเมริกาเหนือเมื่อเจมส์เครกวัตสันและลูอิสสวิฟต์รายงานว่าเห็นวัตถุสว่าง2 ดวงใกล้ดวงอาทิตย์วัตสันเชื่อมั่นว่านี่คือวาลแคนข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการดาราศาสตร์อย่างมากแต่ถึงกระนั้นนักดาราศาสตร์จำนวนไม่น้อยก็ยังกังขาว่าสิ่งที่เห็นอาจจะเป็นดาวฤกษ์ฉากหลังหรือภาพลวงตาจนกระทั่งในปี 1908 วิลเลียมวอลเลซแคมเบลนำทีมสังเกตสุริยุปราคาและสรุปผลอย่างเด็ดขาดว่าไม่พบวัตถุใดที่สอดคล้องกับวาลแคนการประกาศนี้ถือเป็นจุดสิ้นสุดอย่างไม่เป็นทางการของการค้นหาที่ยาวนานกว่า100 ปีทิ้งปริศนาข้อใหญ่ไว้ว่าหากไม่มีดาวเคราะห์ซ่อนอยู่อะไรคือสาเหตุของความผิดปกติในวงโคจรดาวพุธแม้ทฤษฎีวาลแคนจะล้มเหลวแต่ความพยายามยังไม่สิ้นสุดนักดาราศาสตร์บางส่วนเปลี่ยนเป้าหมายไปหาวัตถุขนาดเล็กที่อาจทนทานต่อสภาพแวดล้อมใกล้ดวงอาทิตย์ข้ามมาจนถึงยุคปัจจุบันในปี 2000 อลัน สเติร์นนักดาราศาสตร์ดาวเคราะห์ได้นำเครื่องมือขึ้นไปบนเครื่องบินสอดแนมล็อกฮีด U2 ที่ความสูงกว่า 21,000 เมตรเพื่อหนีผลกระทบจากชั้นบรรยากาศต่อมาในปี 2002 เขาร่วมกับแดนเดอร์ด้าบินสำรวจด้วยเครื่องบินรบ F-18 เพื่อค้นหาวัตถุที่มีขนาดเล็กกว่า 1 กิโลเมตรแต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเดิมคือไม่พบหลักฐานใดๆในขณะเดียวกันนักทฤษฎีบางกลุ่มพยายามซ่อมปัญหาทางคณิตศาสตร์บางคนเสนอให้แก้การคำนวณของเลอแวรีเยหรือปรับค่ามวลและวงโคจรในแบบจำลองคอมพิวเตอร์แต่ไม่ว่าจะปรับแก้กี่ครั้งก็ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ได้อย่างสมบูรณ์เมื่อเวลาผ่านไปความเชื่อเรื่องวาลแคนเริ่มเลือนหายแต่ก็ยังไม่ถูกทิ้งไปเสียทีเดียวเพราะการปฏิเสธมันเท่ากับยอมรับว่ากฎแรงโน้มถ่วงของนิวตันซึ่งเป็นเสาหลักของฟิสิกส์มานานกว่า2 ศตวรรษมีข้อบกพร่องร้ายแรงและนั่นหมายถึงหายนะทางทฤษฎีครั้งใหญ่ที่ต้องรื้อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลใหม่ทั้งหมดคำตอบของปริศนานี้ไม่ได้อยู่บนท้องฟ้าแต่อยู่ในมันสมองของชายผู้หนึ่งที่กำลังจะเปลี่ยนโลกนั่นคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ขณะที่ไอน์สไตน์กำลังพัฒนาทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเขาไม่ได้ถามว่ามีดาวอะไรซ่อนอยู่หรือไม่แต่เขาเลือกที่จะรื้อคำถามทิ้งแล้วถามใหม่ว่าแท้จริงแล้วแรงโน้มถ่วงคืออะไรกันแน่ในปี 1915 ไอน์สไตน์เผยแพร่ทฤษฎีที่ระบุว่าแรงโน้มถ่วงไม่ใช่แรงดึงดูดที่กระทำผ่านความว่างเปล่าแบบนิวตันแต่เป็นผลจากการที่มวลและพลังงานทำให้การละอวกาศเกิดความโค้งงอวัตถุทั้งหลายรวมถึงดาวเคราะห์ไม่ได้ถูกดึงแต่กำลังเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่โค้งงอตามธรรมชาติดวงอาทิตย์ซึ่งมีมวลมหาศาลทำให้การละอวกาศรอบตัวมันโค้งอย่างรุนแรงและดาวพุธที่อยู่ใกล้ที่สุดย่อมได้รับผลกระทบนี้มากที่สุดในมุมมองของไอน์สไตน์วงโคจรของดาวเคราะห์จึงไม่จำเป็นต้องปิดสนิทและซ้ำรอยเดิมเสมอไปแต่อาจเคลื่อนเลยตำแหน่งเดิมไปเล็กน้อยทุกครั้งเมื่อไอน์สไตน์นำสมการใหม่นี้ไปคำนวณตัวเลขที่ได้คืออัตราการเลื่อนของวงโคจรเท่ากับ43วินาทีส่วนโค้งต่อศตวรรษตรงกับค่าที่นักดาราศาสตร์วัดได้จริงอย่างแม่นยำโดยไม่ต้องสมมุติถึงการมีอยู่ของดาววาลแคนเลยแม้แต่นิดเดียวนี่เป็นครั้งแรกที่วิทยาศาสตร์ไม่ได้พิสูจน์ว่าวาลแคนไม่มีอยู่เพราะหาไม่เจอแต่เพราะปรากฏการณ์ทั้งหมดที่วาลแคนเคยถูกใช้อธิบายได้รับคำตอบใหม่ที่งดงามและถูกต้องกว่าดาวเคราะห์ที่ไม่เคยมีอยู่จริงดวงนี้จึงกลายเป็นเพียงภาพสะท้อนของความเข้าใจในยุคสมัยเก่าก่อนที่มนุษยชาติจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของฟิสิกส์เป็นเวลากว่า200 ปีที่มนุษยชาติอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ถูกอธิบายด้วยกฎของนิวตันการหายไปของดาววาลแคนไม่ได้ทำลายจักรวาลนั้นลงแต่ทิ้งร่องรอยไว้เป็นหลักฐานครับว่าแม้แต่ทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเซอร์ไอแซคนิวตันก็ยังไม่ใช่ความจริงที่สมบูรณ์แบบมันคือกรอบความเข้าใจที่ทรงพลังในยุคสมัยหนึ่งแต่เมื่อวิทยาการก้าวหน้ากฎเกณฑ์ต่างๆก็ย่อมต้องถูกจัดวางใหม่เรื่องราวของดาววาลแคนสอนให้เราได้รู้ว่า
การทำความเข้าใจสิ่งที่ธรรมชาติกำลังบอกเรานั้นซับซ้อนเพียงใดและต้องอาศัยความอดทนมากแค่ไหนกว่าธรรมชาติจะยอมเผยความจริงผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เข้มงวดและน่าอัศจรรย์ใจครับ